ย้ำชัดอีกรอบนะคะสำหรับประกาศล่าสุดของทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นเพียงแค่การยกเว้นสำหรับเด็กนักเรียนที่มีปัญหาไม่ใช่การยกเลิกแต่ประเด็นเรื่องของการยกเลิกชุดนักเรียนเท่าที่ดิฉันไปเช็คในโซเชียลเนี่ยก็จะมีอยู่3กระแสใหญ่ๆหนึ่งก็คือควรที่จะยกเลิกไปเด็กทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใส่อะไรก็ได้ใส่ชุดไม่ได้สอดคล้องถึงผลการเรียนที่จะเกิดขึ้นและ2คือไม่ควรยกเลิกเพราะชุดนักเรียนเนี่ยอาจจะจัดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์และที่สำคัญคือจะลดความเหลื่อมล้ำได้เด็กจะรวยจะจนต้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันหรือ3ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงเรียนจะไปออกแบบให้เข้ากับโรงเรียนของท่านโฆษกมีประเด็นอะไรจะเสริมไหมเรื่องของชุดนักเรียนจำนวนชุดที่มันเยอะเกินไปแล้วมันดราม่าอยู่คือจริงๆเนี่ยนะครับในแนวทางที่กระทรวงทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือแนวทางที่3คือโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาก็ไปดีไซน์ของเขานะครับว่าเขาจะประกาศใส่ชุดไหนบ้างนะครับแต่ที่ผมเล่าให้คุณหมิวฟังตอนช่วงต้นนะครับว่าพอเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าชุดเยอะมากจำนวนชุดเยอะมากจำนวนชุดเยอะมากซึ่งผมก็คิดว่าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่กระทรวงเนี่ยจะต้องเอามาดูแล้วจะต้องไปพูดคุยกับทางโรงเรียนว่าอาจจะต้องขอให้ลดจำนวนชุดลงนะครับลดจำนวนชุดลงอย่างที่บอกครับบางโรงเรียนเนี่ยวันจันทร์ชุดนักเรียนวันอังคารชุดประจำโรงเรียนนะครับซึ่งชุดประจำโรงเรียนก็จะเป็นเสื้อเหมือนกับว่าเป็นเสื้อช็อปสีต่างๆใช่ไหมครับอย่างเป็นเสื้อเชิ้ตคอปกสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีส้มโรงเรียนอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับอันนี้ก็ชุดประจำโรงเรียนเขานะครับวันพุธก็ชุดลูกเสือเนตรนารีนะครับวันพฤหัสก็ชุดพละวันศุกร์ก็ชุดไทยบ้างชุดบำเพ็ญประโยชน์บ้างชุดอะไรบ้างอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้า5 วัน 5 ชุดเนี่ยมันก็เยอะแหละเยอะไปแล้วค่าใช้จ่ายมันแล้วเทียบกับเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับมันก็ไม่เพียงพอแน่นอนนะครับฉะนั้นแนวทางที่1ก็คืออาจจะต้องมีการไปพูดคุยกันว่าต้องขอลดจำนวนชุดให้ลดลงเพื่อเป็นการลดภาระของผู้ปกครองอย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเอามีเครื่องแบบอาจจะเป็นสักวันหนึ่งใส่ private ก็ได้นะครับใส่ private ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่โรงเรียนไปพูดคุยกันอีกแนวทางหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยมอบเลขาสวท.ไปดูแนวทางก็คือในปีหน้าเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีอาจจะขอครม.ขอเพิ่มเงินอุดหนุนนะครับในการซื้อเครื่องแบบนักเรียนให้กับเด็กทุกคนนะครับได้เพิ่มขึ้นนะครับในปีหน้าอย่างเท่าเทียมกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องชุดลูกเสือที่เป็นประเด็นมากนะครับอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นว่าระเบียบหลายอย่างเนี่ยนะครับมันยังแก้ไม่เสร็จนะครับแต่เราคาดว่าในปีนี้นะครับจะแก้ระเบียบเหล่านั้นเสร็จนะครับเมื่อแก้ระเบียบเหล่านั้นเสร็จเนี่ยที่ฟังมาคร่าวๆนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเดิมทีเขาบอกว่าชุดพิธีการลูกเสือเนี่ยจะต้องใช้วันรอบกองไฟนะครับวันเดินทางไกลหน้าเสาธงนะอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้อาจจะยกเลิกไปนะครับหมายความว่าไม่ต้องมีก็ได้ใส่ชุดอะไรก็ได้แล้วอาจจะใช้วิธีว่าให้โรงเรียนเนี่ยหาอาสาสมัครที่สมัครใจเป็นกองเกียรติยศที่จะใส่ชุดพิธีการของลูกเสืออย่างเช่น1โรงเรียนอาจจะมีสัก2กองละ30 คน60 คนอย่างเงี้ยนะครับก็โรงเรียนหนึ่งก็จะมีประมาณ120 คนที่สมัครใจแล้วสำนักงานเลขาลูกเสือแห่งชาติเนี่ยก็จะสนับสนุนค่าชุดไปคือก็ไม่เป็นภาระกับเขาแต่ในกรณีที่เด็กอยากร่วมกิจกรรมนะครับในวันสำคัญเขาก็จะมีชุดที่ใส่มาร่วมกิจกรรมได้อ๋อแต่ถ้าอย่างนั้นคือก็จะมีเหมือนเป็นตัวแทนแต่ละโรงเรียนโดยที่เด็กเองไม่ต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายชุดลูกเสือตรงนี้ใช่ครับแต่ภาครัฐจะช่วยอุดหนุนให้ใช่ครับแต่คือถ้าต้องอุดหนุนให้เด็กทุกคนโอเคอันนั้นมันอาจจะเป็นงบประมาณที่เยอะเกินไปใช่แต่เราก็เลือกว่าแต่ละโรงเรียนก็มีอาสาสมัครใช่ไหมครับที่สมัครใจอยากจะเป็นพอเป็นปุ๊บรัฐก็อุดหนุนชุดเป็นปุ๊บรัฐก็อุดหนุนชุดตรงนี้มันคืบหน้าไปประมาณไหนแล้วคะท่านโฆษก90%แล้วครับคือมันต้องไปทำกฎกระทรวงฉบับใหม่เลยถูกไหมคะคือตอนนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่การไปเข้าประชุมกรรมการสิทธิเด็กนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปเป็นการซาวดิ้งนะครับรับฟังเสียงนะครับเหมือนตอนนี้มันมีประกาศกระทรวงอีก2 ฉบับที่เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความเห็นอยู่ก็คือเรื่องการยกเลิกสมุดหมายเหตุประจำวันกับการขึ้นจดทะเบียนนักเรียนให้เป็นระบบดิจิตอลนะครับซึ่งเราก็แก้มาตั้งแต่เทอมที่แล้วแต่มันก็มาติดขบวนการของกฎหมายเนี่ย
มันก็เลยยังประกาศไม่ทัน นะครับ อืม ก็น่าจะจบเนี่ยภายในผมคิดว่าภายในเดือน 2 เดือนเนี่ยน่าจะได้เห็นประกาศใหม่ แต่ก็เดี๋ยวจะมีดราม่าอีกว่าทำไมเพิ่งประกาศซื้อชุดไปแล้ว เปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมไปแล้วนะครับเราก็จะคงจะบังคับใช้จริงๆก็เทอมหน้า อ๋อ ปีหน้า เดือนนี้พฤษภาคม มิถุนากรกฎา ประมาณ น่าจะเห็นกฎกระทรวงฉบับใหม่ ใช่ โอเค ครับ แล้วเทอมหน้าชุดลูกเสืออาจจะไม่มีแล้วดิฉันเข้าใจถูกไหม ใช่ก็เทอมหน้าก็อาจจะยกเลิกไปละชุดลูกเสือก็คือบางคนหมายความว่าถ้าเด็กตัวโตขึ้น แล้วจะต้องตัดชุดใหม่ก็อาจจะไม่ต้องตัดละ ก็ได้อย่างเงี้ยครับ ครับ อันนี้คือบังคับใช้ในโรงเรียนรัฐทุกโรงเรียนเลยไหมคะ ก็โดยปกติเนี่ยของสำนักงานลูกเสือเนี่ยเวลาประกาศก็จะประกาศทุกสังกัดที่มีการเรียนการสอนลูกเสือ ค่ะ นะครับเรื่องนี้ผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่จะลดภาระให้ผู้ปกครองได้เยอะพอสมควรครับ อันนี้เฉพาะชุดลูกเสือแต่ส่วนชุดนักเรียนก็ยืนยันว่ายังจำเป็นต้องมี เหมือนเดิมเพราะชุดนักเรียนมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับมันก็มีเสื้อนักเรียนกับกางเกงนักเรียน อย่างบางประเทศอาจจะมองว่าอุ๊ยชุดนักเรียนนี่เป็นอะไรที่แบบอุ๊ยเขาชอบนะ แต่เมืองไทยอาจจะมองว่าอุ๊ยดราม่าทำไมต้องใส่ชุดนักเรียน ก็ธรรมดาว่าเราดูวัฒนธรรมที่ไหน ว่ามันธรรมดาว่าเราดูจากวัฒนธรรมอะไรนะครับอย่างบางที่เนี่ยอย่างในต่างประเทศทางแถบยุโรป ค่ะ โรงเรียนรัฐก็ private แต่โรงเรียนเอกชน ให้ใส่ชุดนักเรียน มียูนิฟอร์ม หรืออย่างอังกฤษฝรั่งเศส ใช่ อันนี้ยังมียูนิฟอร์มอยู่ เขาถ้าเป็นเอกชน ค่ะ เขาก็มียูนิฟอร์มของเขานะครับอย่างนี้เป็นต้นผมคิดว่ามันก็แล้วแต่อย่างของเราเนี่ยรูปแบบของเราเนี่ยครั้งแรกเนี่ยของชุดนักเรียนเนี่ยประวัติเนี่ยเราก็เอามาจากประเทศญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการใส่เครื่องแบบนักเรียน ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็ถือเป็นประเพณีปฏิบัติของเรา เป็นประกาศกระทรวงเป็นอะไรมาตั้งแต่วันนู้นนะครับจนวันเนี้ยนะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกอึดอัด แต่ในขณะที่เวลาคนต่างชาติเข้ามาเขาก็อาจจะเห็นว่าเอ้ยมันน่าสนใจ ค่ะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างล่าสุดที่ฉันเห็นข่าว ไม่แน่ใจประเทศไหนจีนหรือเปล่าที่รับปริญญาใช่ไหมคะแล้วนัดกันใส่ชุดนักเรียนไทยนะคะ ซึ่งมันสะท้อนว่าจริงๆนี่มันบางคนบอกนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่รัฐบาลต่อยอดได้ด้วยซ้ำ ครับคือผมคิดว่ามันแล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมองหน้าที่ของเราก็คือเราก็บริหารความขัดแย้ง แล้วก็ธรรมดาครับที่เราจะต้องมารับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ค่ะ แต่เราก็ต้องยืนยันบนหลักการว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับอย่างเรื่องเนี้ยครับยกเว้นไม่ได้ยกเลิก ค่ะ เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อที่จะเป็นการลดภาระนะครับลดภาระให้กับผู้ปกครองที่เขาจำเป็นจริงๆนะครับลูกหลานเขาจะต้องมีโอกาสได้เรียนได้แล้วเครื่องแบบนักเรียนต้องไม่เป็นอุปสรรคกับเขา นี่คือวัตถุประสงค์ของท่านรัฐมนตรีที่ท่านออกประกาศนี้ อันนี้หัวใจสำคัญเลย ใช่ แม้อาจจะโดนเอาไปบิดเบือนข่าวบ้างก็แล้วแต่ ก็ธรรมดาครับก็ธรรมดาคือก็ได้สื่อสารกันหลายครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งโดนบิดมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าสิ่งที่เราสื่อสารไปเนี่ยได้รับความสนใจมากเท่านั้นนะครับมากเท่านั้น อย่างในประกาศเนี่ยเราจะเห็นว่ามีรายละเอียดก็คือ นอกจากจะต้องทำเรื่องเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะต้องรายงาน ใช่ ผลการดำเนินงานด้วย ใช่ที่ต้อง ใช่ไหมคะ รายงานเนื่องจากอย่างนี้ครับ เราอยากจะหาวิธีในการแก้ปัญหาในระยะต่อไปด้วย ฉะนั้นเราจะไม่มีทางทราบเลย ว่ามีจำนวนเด็กที่ยังขาดที่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการผ่อนผันเรื่องเหล่านี้อยู่จำนวนมากหรือจำนวนน้อย ยกตัวอย่างนะครับถามคุณหมิวว่าถ้าสมมติว่ารายงานมาทั้งหมดทั้งประเทศ ปรากฏว่ามีเด็กที่ต้องการได้รับการผ่อนผัน 3%เราจะไปยกเลิกชุดนักเรียนได้ไหม โอ้มันถือว่าน้อยนะคะ น้อยมาก น้อยมาก ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีจำนวนเด็กที่ต้องการขอผ่อนผันมากถึง 60% ก็ถื หรือ ว่า 70%อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องมาทบทวน ว่าชุดนักเรียนยังมีความจำเป็นอยู่ไหม ใช่ เพราะมัน ใช่ เป็นภาระผู้ปกครอง ใช่แต่สมมุติว่าเขารายงานมาว่ามีจำนวนเท่านี้อาจจะ 3% ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด กระทรวงก็ต้องมาดูต่อละ ว่าแล้วเด็กกลุ่ม 3% เนี่ยเราจะทำยังไง ที่จะไปช่วยเขา เราจะไปช่วยเขาได้ เพราะแน่นอนครับว่าการยกเว้นหรือผ่อนผันเนี่ยมันใช้ได้เป็นบางครั้งบางคราว เพราะเรายังคงประกาศตัวนั้นอยู่นะครับฉะนั้นในปีต่อๆไปนะครับเราก็อาจจะต้องหามาตรการละอย่างเช่นอาจจะต้องหากองทุนไปช่วยคนกลุ่มนี้ไหม ค่ะ นะครับเหมือนกับกสศกสศที่เขาก็จะอุดหนุนเงินสำหรับเด็กที่ยากจนพิเศษ อย่างเงี้ยให้เขาสามารถที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้มี well-being ในสถานศึกษาได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็อาจจะมีโครงการเหล่านี้ตามมาในระยะต่อไปครับ ค่ะ จริงๆ นอกจากเรื่องของชุดนักเรียนที่โอเคเด็ก
ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าชุดนักเรียนมีความจำเป็นที่จะสะท้อนถึงผลการเรียนหรือเปล่าทรงผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นโจทย์ใหญ่ของทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านโฆษกจริงการเรียนการสอนนะครับทรงผมก็ไม่เกี่ยวชุดนักเรียนก็ไม่เกี่ยวนะครับทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเด็กจะเก่งหรือไม่เก่งการที่เด็กจะเก่งหรือไม่เก่งเนี่ยผมคิดว่ามันมีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบการเรียนการสอนการทำความเข้าใจการรู้จักแบ่งเวลาด้วยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับทรงผมเรื่องเกี่ยวกับชุดนักเรียนหรือยูนิฟอร์มต่างๆในหน่วยงานไม่ใช่เฉพาะในโรงเรียนนะครับในหน่วยงานในอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการฝึกระเบียบวินัยนะครับเรื่องของบางคนอาจจะให้เหตุผลว่าเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับเรื่องของความปลอดภัยอย่างเงี้ยแล้วแต่มุมมองซึ่งทั้งหมดนี้ที่พูดมาอีกบางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่เลยก็ยอมได้คือมันถึงยุคที่ความเห็นมันแตกต่างกันมากเราเองอยู่ตรงกลางอาจจะต้องบริหารสองฝั่งให้ดีแต่เชื่อว่าท่านโฆษกน่าจะเคยได้ยินอย่างฝ่ายค้านมักจะโจมตีว่าเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนเรื่องของการศึกษาไทยมันสะท้อนถึงอำนาจนิยมเรื่องของการกดทับตรงนี้เองเนี่ยในฐานะแบบทางโฆษกเรามีอะไรอยากจะชี้แจงฝ่ายค้านมันไม่ได้เกี่ยวกับอำนาจนิยมมันไม่ได้เกี่ยวกับไปกดทับอะไรใครเลยครับคือผมยกตัวอย่างโรงเรียนเขาก็ส่งรูปมาให้ดูว่ามีโรงเรียนหนึ่งหลังจากที่ออกประกาศนี้ไปแล้วผอ.ก็นัดประชุมผู้ปกครองและผอ.ก็ถามว่าใครเห็นด้วยกับการยกเลิกชุดนักเรียนไม่มีใครยกมือเลยแต่ใครเห็นด้วยกับการคงชุดนักเรียนไว้ยกมือกันทั้งห้องมันสะท้อนอะไรตรงนี้คือมันอยู่ที่ว่ามุมมองของใครคือบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นภาระไม่มีความจำเป็นใช่ไหมครับแต่ผมก็ยืนยันว่าไอ้ตัวที่มันเป็นภาระมันไม่ได้อยู่ที่ตัวชุดนักเรียนแต่มันอยู่ที่แอดออนต่างๆที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างถ้าคนที่เขามีเศรษฐสภาพดีอยู่แล้วเขาไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วเขาจะเอาอะไรก็ได้เขาจะใส่แบบไหนก็ได้แล้วเสื้อผ้าลูกๆก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเขาก็คงไม่ได้ยี่หร่าอะไรนะครับแต่ก็ยังยืนยันว่ามันคนละโลจิกกันเรื่องชุดนักเรียนกับผลการเรียนมันคนละโลจิกกันอย่าเอามาเทียบกันแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวหรอกครับต่อให้ไม่ไปโรงเรียนแล้วก็ยังเรียนเก่งก็ยังมีเลยต่อให้ไม่ใช่เด็กอยู่ในระบบการศึกษาแล้วไปทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่ได้มันก็ยังมีเลยฉะนั้นจะเอามาเทียบกันทั้งหมดไม่ได้ไม่ใช่ว่าเวลาเราจะพูดแล้วอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับฝั่งเราก็เอามาโยงเข้าด้วยกันหมดเพราะว่ามันคนละเรื่องอันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของวัฒกรรมทางการเมืองไหมใช่คือผมคิดว่าการศึกษาไทยเนี่ยถูกทำร้ายมาเยอะนะครับถูกทำร้ายมาเยอะคือการศึกษาเนี่ยจะไม่มีทางดีได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบบการศึกษาไทยนะครับไม่ใช่ว่าสมมุติเทสอันนึงคะแนนไม่ดีประเด็นหนึ่งเอามาโยงทุกรายการเอามาโยงหมดทุกรายการแล้วก็มาโทษการศึกษาในภาพรวมผมว่ามันก็คงไม่ใช่ผมไม่เห็นฝ่ายค้านเขาจะมาชมเชยเลยกรณีที่เด็ก101ยกตัวอย่างเด็ก101 60 กว่าคนสอบติดแพทย์หมดเลยซึ่งเงินค่าจัดการรายหัวของเขาเทียบไม่ได้เลยนะครับกับโรงเรียนแบบมหิดลเทียบไม่ได้เลยนะครับอย่างวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เทียบไม่ได้เลยนะครับกับกำเนิดวิทย์ค่าบริหารจัดการรายหัวของเขาเนี่ยน้อยกว่า10 กว่าเท่าแต่เขาสามารถผลิตนักศึกษาแพทย์ได้ปีละ60 กว่าคนเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าจะมีฝ่ายค้านคนไหนหรือนักวิชาการคนไหนออกมาชื่นชมเลยนะครับหรืออย่างเด็กที่โคราชที่เขามาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมแล้วเขาได้อันดับ1แล้วก็นักข่าวก็ไปถามเขาว่าเคล็ดลับในการสอบเข้าได้อันดับ1ของเขาคืออะไรเขาไปเรียนพิเศษที่ไหนเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่แบ่งเวลาอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าการศึกษาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถึงขนาดว่าเลวร้ายแต่คำถามคือว่าการศึกษาเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำไหมก็มีความเหลื่อมล้ำการจัดการศึกษามีความจำเป็นครับค่านิยมในสังคมก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันว่าเราไปโฟกัสตรงไหนวันนี้ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งมาพูดบอกว่าอย่ามาวัดที่คะแนนสิแต่พอไปดูลูกเพื่อนเห็นลูกเพื่อนสอบได้คะแนนดีๆก็มาบูลลี่ลูกตัวเองว่าไปดูเพื่อนบ้านสิกดดันลูกกดดันลูกอย่างเงี้ยเป็นต้นถูกไหมครับอย่างเด็กประถมเนี่ยสิ่งที่ควรจะวัดเนี่ยคือเขาควรจะวัดการพัฒนาทางด้านร่างกายของเขาการพัฒนาทางด้านอารมณ์ของเขา
แต่เราไม่เคยเห็นผู้ปกครองมาชื่นชมลูกชั้นอนุบาลหรือชั้นประถมต้นที่วิ่งเร็วนะครับเราไม่เห็นเขาไปชื่นชมที่ลูกเตะฟุตบอลเก่งนะครับแต่เราไปชื่นชมเขาที่คิดเลขเก่งเราไปชื่นชมเขาที่พูดภาษาอังกฤษดีอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมคิดว่าค่านิยมก็มีส่วนสำคัญหรือก่อนหน้านี้นะคะประเด็นหนึ่งที่กระทรวงศึกษาธิการโดนโจมตีน่าจะเป็นเรื่องของผลการสอบพิซซ่าใช่ไหมคะที่แบบการศึกษาไทยมันอยู่ในจุดที่เราตามประเทศอื่นๆในอาเซียนไม่ทันแล้วเหรอคือต้องเรียนนะครับว่าการศึกษาการสอบพิซซ่าเนี่ยมันเป็นการสอบในรอบที่แล้วซึ่งก่อนจะเป็นรัฐบาลนี้นะครับแล้วการสอบพิซซ่ารอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการสอบออนไลน์นะครับเป็นลักษณะของการสอบออนไลน์มันเป็นช่วงของเราเนี่ยหลังจากโควิดมาได้ไม่นานก็ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นคือการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ของเราอะที่ผ่านมาเนี่ยยังเป็นไปได้ไม่ดีนะในช่วงโควิดใช่แต่คำถามว่าคือและคะแนนสอบเนี่ยมันก็ต่ำลงในรอบ20ปีแต่ต่ำลงในรอบ20ปีเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะมีแค่สิงคโปร์ที่สูงขึ้นแต่ประเทศอื่นๆที่เหลือต่ำลงหมดที่เหลือต่ำลงหมดนะครับสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเด็กเนี่ยนะครับที่อยู่ในโรงเรียนขยายโอกาสทำคะแนนได้ไม่ดีนักแต่เด็กที่อยู่ในกลุ่มโรงเรียนชั้นนำนะครับทำคะแนนได้สูงกว่าเด็กที่อยู่สิงคโปร์ด้วยซ้ำหรือเรามีช้างเผือกนะครับอย่างในบางโรงเรียนที่อยู่ตรงไหนเราก็ยังไม่รู้เลยอย่างเช่นโรงเรียนหนองปลาไหลอย่างเงี้ยนะครับที่ทำคะแนนได้สูงกว่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ก็มีนะครับซึ่งมีช้างเผือกจำนวนมากด้วยนะครับแล้วในผลการวิจัยของเขาเนี่ยนะครับเขาก็เอามาดูเอาหลายค่ามาดูนะครับเศรษฐสภาพอาจจะมีส่วนแต่ไม่ได้มีส่วนมากนักกับการสอบพิซซ่านะครับการจัดรูปแบบการเรียนการสอนมีส่วนแต่ส่วนหนึ่งที่มันต่างกันมากเลยคือ growth mindset ที่เขาบอกว่าถ้าเด็กเนี่ยมี growth mindset ที่ดีผลการสอบจะดีขึ้นแน่นอนคือแปรผันโดยตรงซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นนักวิชาการเข้าออกมาพูดผมก็ไม่เห็นใครเข้าออกมาพูดคำว่า growth mindset หมายความว่ายังไงทัศนคติที่เติบโตหมายความว่าคุณต้องทำให้เด็กเนี่ยเขามีความรู้สึกถึง potential ที่มันจะสามารถทำได้พัฒนาได้ไม่ใช่มาบอกว่าถ้าเป็นคนนี้ทำถ้าเป็นผอ.คนนี้ไม่มีทางทำข้อสอบได้หรอกเป็นแบบนี้คือ close mindset ถ้าเป็นแบบนี้คือปิดประตูเลยนะครับข้อสอบพิซซ่าเนี่ยอย่างหนึ่งที่ส่งผลโดยตรงเลยคือ growth mindset ต้องมีทัศนคติที่เติบโตที่ดีด้วยแล้วตัวนี้จะช่วยเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ก็อยากจะขอให้นักวิชาการเนี่ยออกมาพูดเรื่องเหล่านี้ให้มันมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กระทรวงศึกษาเนี่ยเราก็มีเรื่องเหล่านี้นะครับในวิชาใหม่ๆที่เราคิดอย่างเช่นวิชาลูกเสือยกตัวอย่างที่ต้องพูดลูกเสือเพราะว่าผมคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยสนใจเนาะบางคนเริ่มบอกวิชาลูกเสือจำเป็นไหมใช่คือผมได้ไปดูมานะครับเนื้อหาวิชาลูกเสือเนี่ยมีอยู่ประมาณ70ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ75วิชานะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีหลายวิชาที่ล้าสมัยคืออาจจะมีประโยชน์ในยุคหนึ่งอย่างเช่นวิชาผูกเงื่อนในปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ใช้เงื่อนเป็นเงื่อนตายใช่แต่ก็มีหลายวิชานะครับอย่างเช่นการพูดต่อหน้าสาธารณชนลูกเสือนักดนตรีลูกเสือนักแสดงซึ่งจริงๆเนี่ยก็เป็นวิชาที่มันก็อยู่คู่กับสังคมอยู่คู่กับวัฒนธรรมต่างๆมานานแล้วซึ่งวิชาเหล่านี้เราสามารถมาปรับปรุงได้นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีให้แนวทางก็คือว่าเมื่อเด็กเนี่ยนะครับรู้สึกว่าวิชาลูกเสือเนี่ยไม่มีประโยชน์ทำไมเราไม่เอาเรื่องที่เป็นประโยชน์เนี่ยใส่ไปให้เด็กเรียนล่ะอย่างเช่นลูกเสือยุคใหม่เนี่ยอาจจะได้เรียนเรื่องลูกเสือยูทูบเบอร์ลูกเสือติ๊กต็อกเกอร์ลูกเสืออินฟลูเอนเซอร์นะครับลูกเสือ financial นะครับลูกเสือAI นะครับลูกเสือโคดดิ้งลูกเสือ e-sport ซึ่งอันนี้เราจะได้เห็นในกฎกระทรวงฉบับใหม่ไหมคะเราจะได้เห็นหลักสูตรใหม่ที่จะประกาศเนี่ยครับของวิชาลูกเสือก็น่าจะประมาณเดือน2 เดือนเนี่ยครับที่บอกประมาณกรกฎาคมใช่เริ่มใช้เดือนเทอมหน้าแต่หลักสูตรเนี่ยอาจจะนานกว่านั้นหน่อยแต่เราอาจจะประกาศมาก่อนว่าจะมีเพิ่มมา9วิชามีอะไรบ้างนะครับแล้วในแต่ละวิชาที่เราจะสอนจากเนี้ยมันจะต้องมีเรื่องอะไร design thinking critical thinking growth mindset อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งจะต้องมี
สอดแทรกเข้าไปในเรื่องเหล่านี้ด้วย ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามีความหวัง ครับ ลูกหลานเราที่แบบต้องเรียนหนังสือ ครับ อยู่ในระบบการศึกษาไทย ถ้าได้เรียนวิชาเหล่านี้เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใช่ เพราะว่าตอนนี้กระทรวงศึกษาก็มีเรื่องเกี่ยวกับการประกาศธนาคารหน่วยกิตครับ ค่ะ ซึ่งประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ นั่น ดี นั่นหมายความว่าผู้เรียนเนี่ยจะสามารถหาความรู้เพิ่มเติม แล้วมาสะสมหน่วยกิตเพิ่ม ที่เขาเรียกว่าเป็นไมโครเครดินเชียล อาจจะเก็บสัก3ไมโครเครดินเชียลแล้วก็ได้เป็น1หน่วยกิต ค่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งไอไมโครเครดินเชียลเหล่านี้ก็น่าอาจจะมีเพิ่มไปในวิชาชมรม ค่ะ หรือในวิชาลูกเสืออย่างเงี้ยเป็นต้นครับ ค่ะ โอเค วันนี้ชัดเจนครบทุกประเด็นขอบพระคุณท่านโฆษกมากนะคะ ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ ครับ หมดเวลาของ ขอบคุณ Top ครับ News Talk แล้วนะคะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ